แต่ช่วงที่ต่อสู้กับมะเร็งเนี่ยหมอรู้เลยมันยากลำบากมากทั้งสภาพจิตใจเนาะทั้งร่างกายที่เสื่อมโทรมไปจากการที่เราต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งความสุขของหมอเนี่ยสำคัญเลยก็อยู่ที่ความสุขของคนไข้เนี่ยนะถึงแม้จะเป็นการผ่าตัดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้ามันทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมีความสุขมากขึ้นหมอก็ภูมิใจที่สุดในเรื่องนี้นะครับใช่ครับโดยเฉพาะการทำศัลยกรรมโรงงานถ้าทำอย่างถูกต้องตามหลักการแพทย์นะครับเพราะว่าสารทุกอย่างที่จะใส่ในร่างกายของเราครับมันต้องมีการตรวจเช็คก่อนครับและอย่างทางโรงพยาบาลเราก็ต้องใช้สารทุกอันที่ผ่านอย.ผ่าน FDA แล้วก็ implantable ทุกอย่างคือพวกวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างที่จะใส่ในร่างกายก็ต้องผ่านมาตรฐานนะครับซึ่งอันนี้สำคัญที่สุดครับเพราะถ้ามันผ่านการรับรองผ่านการมาตรฐานแล้วอันนี้ไม่ได้เกิดโอกาสที่จะเกิดมะเร็งมากขึ้นแต่ว่าที่สำคัญครับถึงแม้เราจะทำศัลยกรรมความงามไปแล้วอย่างที่หมอบอกเราก็ต้องตรวจเช็คมะเร็งเต้านมหรือว่าตรวจเช็คมะเร็งต่างๆเหมือนคนทั่วไปนะครับเพราะมันไม่ได้เพิ่มโอกาสจริงแต่มันก็ไม่ได้ลดโอกาสด้วยนะครับหมอมีวิจัยอันหนึ่งที่น่าสนใจมากครับคือเขาแบ่งกลุ่มครับคนที่เสริมหน้าอกนะครับด้วยถุงซิลิโคนนะครับกับคนที่ไม่เสริมหน้าอกด้วยถุงซิลิโคนนะครับแล้วก็มาทำวิจัยว่าโอกาสเกิดมะเร็งเต้านมเนี่ยมันเป็นยังไงเทียบกัน2กลุ่มปรากฏว่าโอกาสเกิดมะเร็งเต้านมเท่ากันครับก็ตามหลักการว่าตัวถุงซิลิโคนเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดมะเร็งเต้านมถูกไหมครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือคนที่เสริมหน้าอกด้วยถุงซิลิโคนเนี่ยเขาจะดีเทคเจอเร็วกว่าคือเจอมะเร็งทั้งที่มันเป็นก้อนเล็กๆเจอในระยะแรกแล้วก็รักษาหายได้กว่านะครับอันนั้นวิจัยอันนั้นเขาก็สรุปผลว่าเป็นเพราะว่าคนที่เสริมหน้าอกด้วยถุงซิลิโคนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าอยากตรวจเช็คตัวซิลิโคนว่าซิลิโคนเป็นยังไงดังนั้นในเมื่อเขาอยากจะตรวจเช็คซิลิโคนเนี่ยเขาก็ต้องไปทำแมมโมแกรมทำอุลตราซาวด์เขาก็เลยเจอได้เร็วครับถึงแม้จะไม่มีอาการแต่พออุลตราซาวด์แมมโมแกรมอยากจะเช็คถุงซิลิโคนก็เลยเจอว่ามีก้อนที่เต้านมอย่างเงี้ยครับก็เลยมาตรวจเจอได้เร็วกว่าอันนี้กลายเป็น positive นะเป็นผลดีของการทำศัลยกรรมด้วยคือทำให้เรา skinning รู้จักดูแลตัวเอง skinning ได้เยอะขึ้นก็จะตรวจเจอได้เร็วขึ้นสามารถทำได้ครับเขาเรียกว่าการทำ breast reconstruction คือสามารถสร้างเต้านมใหม่ได้แล้วก็ทำลานหัวนมการหัวนมใหม่ได้ด้วยนะครับหมอมีคนไข้หลายคนเป็นอย่างนี้ครับแต่ว่าคนไข้ส่วนมากเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเรารักษามะเร็งตัดมะเร็งเต้านมแล้วเราสามารถจะเสริมสร้างขึ้นมาใหม่ได้จริงๆถ้าเขารู้เนี่ยจะมีหลายคนที่สามารถมาทำได้ครับเวลาผ่าตัดมีหลายวิธีนะครับวิธีที่ใช้เยอะที่สุดก็คือเราใส่ expander เข้าไปครับคือคล้ายๆเป็นลูกโป่งแต่เป็นทางการแพทย์นะครับแล้วก็ฉีดน้ำเกลือเข้าไปทีละนิดอันนี้คือเพื่อเพิ่มให้เนื้อเยื่อมันยืดออกมาพอเนื้อเยื่อมันยืดขยายได้ระดับเข้าที่แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นถุงซิลิโคนทางการแพทย์เข้าไปใส่อีกทีนึงก็จะได้ขนาดที่ใกล้เคียงกันอีกข้างหนึ่งครับหลังจากนั้นพอผ่านไปสักปี2 ปีครับพอเนื้อมันยืดได้ที่แล้วครับเราก็มาเริ่มทำลานหัวนมแล้วก็ทำหัวนมจากเนื้อเยื่อข้างๆได้อันนี้ก็ถึงแม้มันจะกลับมาไม่ได้100%นะครับแต่มันก็ดีขึ้นครับ 70-80% ที่ดีขึ้นถ้าเกิดเป็นมะเร็งเต้านมในระยะแรกๆนะครับที่ก้อนเล็กๆที่เรามั่นใจว่าสามารถจะผ่าตัดออกได้หมดและไม่จำเป็นต้องฉายแสงไม่จำเป็นต้องให้เคมีบำบัดนะครับจริงๆสามารถเขาเรียกว่าทำเป็น immediate reconstruction ได้คือเสริมเป็นณขณะผ่าตัดเลยครับอันนี้ทำได้หรือว่าเป็นคนที่ยังไม่เกิดมะเร็งนะครับแต่ว่ามีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านมแล้วเขามีโอกาสเสี่ยงมากอย่างเช่นแองเจลิน่าโจลี่อย่างเงี้ยครับในต่างประเทศคือประวัติครอบครัวเขาชัดเจนเขามีโอกาสเสี่ยงเขาเลยขอตัดเต้านมออกเลยอันนั้นนะครับถึงพอเขาตัดเต้านมออกนะเขาเรียกเป็นตัดแบบว่า prevention ไว้ก่อนนะครับพอเขาตัดเสร็จปุ๊บเขาไม่ต้องไปฉายแสงไม่ต้องไปเคมีบำบัดเพราะเขายังไม่เป็นมะเร็งอันนั้นเขาสามารถจะทำ immediate reconstruction ได้เลยคือในห้องผ่าตัดก็คือพอตัดเนื้อเต้านมออกแล้วก็ใส่ถุงซิลิโคนเข้าไปได้เลยอันนี้ก็จะจบเลยครับแต่ถ้าเป็นคนไข้ที่มะเร็งเต้านมอยู่ในระยะหลังๆนะจำเป็นจะต้องทำเสร็จแล้วต้องไปฉายแสงไปให้เคมีบำบัดหรือว่าไม่แน่ใจว่าการผ่าตัดนั้นนะผ่าตัดเสร็จแล้วมันจะหมดไหมจะมีโอกาสเกิดขึ้นไหมพวกนี้หมอจะแนะนำให้ทำเป็น delay reconstruction คือไปรักษามะเร็งเต้านมให้หายหมดก่อนครับเราภูมิใจว่าอย่างน้อยเราเป็นส่วนหนึ่งถึงแม้เราไม่ได้ช่วยผ่าตัดเรื่องการรักษามะเร็งนะแต่เราช่วยผ่าตัดเนี่ยเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจเขาแต่ช่วงที่ต่อสู้กับมะเร็งเนี่ยหมอรู้เลยมันยากลำบากมากบางคนก็ทั้งสภาพจิตใจเนาะทั้งร่างกายที่เสื่อมโทรมไปจากการที่เราต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้เคมีบำบัดฉายแสงแล้วก็ผ่าตัดอันนี้ครับหมอเจอคนไข้หลายคนครับที่เมื่อเขาผ่านเรื่องร้ายๆแบบนั้นมาแล้วครับหลังจากรักษามะเร็งหายแล้วครับเราก็มาฟื้นฟูให้เขาบางคนเนี่ยต้องการทำศัลยกรรมความงามแค่นิดเดียวครับเช่นหนังตาตกเขาต้องการให้
หนังตามันไม่ตกทำศัลยกรรมตาบนนิดเดียวทำให้เขานิดเดียวแต่เขารู้สึกว่าโอเคเขาได้พัฒนาตัวเองแล้วสภาพจิตใจเขาดีขึ้นจากการรักษามะเร็งด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก็ฝากไว้ครับสำหรับคนที่รักษาเรื่องมะเร็งก็อยากให้มีกำลังใจต่อสู้กับโรคมะเร็งครับโรคมะเร็งทุกอย่างมารักษาได้ครับรักษาตามขั้นตอนไปครับแล้วถ้าเรารักษาหายแล้วดีขึ้นแล้วเราสามารถทำศัลยกรรมความงามเพื่อพัฒนาทั้งรูปร่างแล้วก็สภาพจิตใจให้ดีขึ้นได้ด้วยมีคนไข้อีกรายหนึ่งที่น่าสนใจครับเขาเป็นมะเร็งที่บริเวณใบหน้านะครับแล้วก็ต้องใช้การผ่าตัดครับหลังจากนั้นก็ฉายแสงที่ใบหน้าด้วยครับรักษามะเร็งพอรักษามะเร็งหายปรากฏว่าใบหน้าเขาครับต่อไปข้างหนึ่งครับเขาอายุ60แต่ใบหน้าเนี่ยเหมือนคนอายุ70-80เลยเนื่องจากความเสื่อมโทรมของสุขภาพจากการรักษามะเร็งครับแล้วก็บินมาจากอเมริกานะครับแล้วมาปรึกษาหมอว่าจะทำยังไงให้พัฒนาเรื่องของใบหน้าให้ดีขึ้นนะครับหมอก็แนะนำการทำศัลยกรรมดึงหน้าครับแล้วก็เราก็เอาไขมันครับเอาไขมันจากบริเวณหน้าท้องจากต้นขาเนี่ยเอามาสกัดนะครับเป็นแฟตสเต็มเซลล์แล้วเราก็ฉีดเข้าไปบนใบหน้าโดยเฉพาะตรงที่เขาฉายแสงมาที่ใบหน้าต่อแล้วก็ฉีดเข้าไปเต็มๆให้เขาครับสุดท้ายเนี่ยพอทำมาเขาก็มีความสุขมากขึ้นเยอะเลยที่สำคัญครับคนไข้ที่เป็นมะเร็งเวลาเราทำศัลยกรรมความงามหมอจะสัมผัสได้ถึงความสุขเขาเกิดขึ้นครับคือ quality of life เขาจะดีขึ้นเยอะครับอันนี้ส่วนสำคัญครับพอร่างกายเราดีมันส่งผลถึงจิตใจเรามันทำให้จิตใจของคนที่มาทำศัลยกรรมความงามเนี่ยรู้สึกมองภาพตัวเองดีขึ้นมีความสุขในชีวิตมากขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นด้วยความสุขของหมอเนี่ยสำคัญเลยก็อยู่ที่ความสุขของคนไข้เนี่ยนะครับถ้าเราได้ผ่าตัดศัลยกรรมถึงแม้จะเป็นการผ่าตัดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้ามันทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมีความสุขมากขึ้นมีชีวิตคุณภาพที่ดีขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้เนี่ยอันนี้ครับหมอก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตของการเป็นศัลยแพทย์หรือเป็นหมอศัลยกรรมตกแต่งหมอก็ภูมิใจที่สุดในเรื่องนี้แหละครับก็มีหลักง่ายๆ3ข้อครับที่ฝากไว้ว่าทำไงถึงปลอดภัยข้อแรกก็คือพยายามทำให้น้อยครับอย่างศัลยกรรมความงามมันไม่จำเป็นต้องทำเยอะครับทำแค่ว่าเรามีปัญหาแค่จุดไหนก็ทำแค่จุดนั้นครับยิ่งเราทำน้อยยิ่งปลอดภัยยกตัวอย่างคนไข้บางคนมาหาหมอนะครับอยากจะทำเป็น10อย่างเลยทั่วหน้าแต่พอหมอตรวจวิเคราะห์แล้วเนี่ยจุดที่สำคัญบางทีเราทำแค่1-2 อย่างก็ตรงปัญหาแล้วดังนั้นยิ่งเราทำได้น้อยเนี่ยโอกาสที่จะเกิด complication ก็น้อยมันก็จะปลอดภัยกว่าก็ข้อแรกยิ่งทำน้อยยิ่งปลอดภัยนะครับอันที่2ก็อยากจะทำให้พอดีกับร่างกายครับคือร่างกายเราจะฝึกได้ไม่มากครับอย่างที่หมอบอกจะเสริมซิลิโคนที่จมูกที่คางเสริมหน้าอกพวกนี้ยิ่งทำได้พอดีกับร่างกายมันยิ่งปลอดภัยมากกว่านะครับและสุดท้ายก็ต้องยิ่งเลือกเป็นก็ยิ่งปลอดภัยครับก็ต้องเลือกวัสดุอุปกรณ์เลือกแพทย์เลือกโรงพยาบาลสถานพยาบาลที่ได้มาตรฐานอันนี้ก็ฝากไว้ครับยิ่งทำน้อยยิ่งปลอดภัยยิ่งทำได้พอดียิ่งปลอดภัยแล้วก็ยิ่งเลือกเป็นยิ่งปลอดภัยและความปลอดภัยเนี่ยสำคัญที่สุดในการทำศัลยกรรมความงามหมอว่าส่วนสำคัญเลยที่หมอมาอยู่ที่โรงพยาบาลบางบทนี้แล้วก็รู้สึกภูมิใจมาตลอด35 ปีที่อยู่มานะครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของโรงพยาบาลครับเราจะเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นสำคัญเลยที่สำคัญคือเราทำให้มันถูกต้องตามหลักการแพทย์ครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุไม่ว่าจะเป็นสารต่างๆที่ใส่ในร่างกายเนี่ยเราเน้นเรื่องความปลอดภัยเน้นว่าให้มันถูกต้องตามหลักการแพทย์ทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเราภูมิใจที่เวลาคนไข้มาปรึกษาเราครับเราให้คำแนะนำที่มันถูกต้องตามหลักการแพทย์เราจะไม่ได้ชวนให้ทุกคนมาทำศัลยกรรมนะครับแต่เราจะแนะนำว่าจริงๆแล้วแต่ละคนควรทำจุดไหนและถ้าเราจะทำเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ทำให้มันดีที่สุดให้มันปลอดภัยให้มันถูกต้องตามหลักการแพทย์ที่สุดอันนี้เป็นสิ่งที่ภูมิใจที่เราได้แนะนำคนไข้แต่ละคนนะครับได้กลับไปได้สิ่งที่ดีที่สุดไปได้มาตรฐานที่สูงสุดแล้วเราก็พยายามพัฒนาเทคนิคการแพทย์ทุกอย่างครับทำไงให้มันตอบโจทย์ของคนไข้นั่นคือทำยังไงให้ผลลัพธ์มันดีที่สุดแผลเล็กเจ็บน้อยหายเร็วและเป็นธรรมชาติอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราพัฒนาการศัลยกรรมความงามขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันก็ครบรอบ35 ปีแล้วก็ถือว่าอยู่มายาวนานมาก